he who carries heavy thingsเมื่อต้นปีเราแต่งบทกวีสั้นๆซึ่งประโยคแรกในบทนั้นคือ I am เป็นการแนะนำตัวในฐานะศิลปินและในฐานะมนุษย์ในหลายๆแง่มุมทั้งมุมมองของตัวเองและคนอื่นในวันที่ดีที่สุดและวันที่แย่ที่สุดมันก็จะเล่าที่มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วไล่ไปถึงอนาคตแต่ประโยคที่2ในบทกวีนั้นก็คือ he who carries heavy things อันนี้จะเล่าถึงจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งของจูแล้วจุดนั้นก็คือใจเวลาที่เรามีอะไรในใจไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกและความทรงจำเราชอบที่จะอยู่กับมันจนกว่าจะเข้าใจมันก็รู้สึกดีขึ้นเองคือถ้าเจ็บเราอยากให้มันเจ็บให้สุดเลยแล้วถ้าถึงวันนั้นน่ะก็จะได้ปล่อยวางจริงๆกว่าจะเป็นคนเข้าใจการปล่อยวางก็ต้องเป็นคนที่แบกอะไรไว้เยอะๆนั่นคือธีมของอัลบั้มนี้แล้วสิ่งที่แบกไว้ก็แบกจนเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเป็นภาระไปแล้วคือเรามองว่าตัวเองเป็นศิลปินที่ represent ตัวเองได้จริงเวลาพูดถึงตัวเองก็ไม่ควรจะเป็นพระเอกในทุกเรื่องทุกคนก็จะมีมุมมองอ่อนแอของตัวเองทุกคนมีวันที่เหงาวันที่เศร้าเราเชื่อว่าศิลปินที่ทำผลงานเกี่ยวกับตัวเองควรจะ represent หรือว่าถ่ายทอดตัวเองไม่ว่าจะเป็นในมุมมองไหนถ้าเป็นไปได้ก็ทุกมุมมองควรจะพูดความจริงเกี่ยวกับตัวเองไม่ควรจะสร้างภาพไม่ควรโกหกผลงานนี้กับทุกผลงานของจูมันก็จะโฟกัสไปที่คำถามหนึ่งคือถ้าความรู้สึกที่กำลังมีมันเป็นเสียงนั้นจะเป็นยังไงA few question มันจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องทำงานเรานั่งทำคอนเสิร์ตแล้วแฟนเราตอนนั้นเขานั่งอยู่ด้วยแล้วเขาเห็นหน้าจูเครียดแล้วเขาถามว่าเธอเป็นอะไรคิดอะไรอยู่แต่เขาไม่รู้ว่าเรื่องที่เราคิดคือจริงๆแล้วเราเห็นสีหน้าของเขาก่อนเห็นว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยมีความสุขแล้วพอนั่งคิดว่าแบบอะไรคือสิ่งที่ทำให้แบบรอยยิ้มเขาหายไปพอนั่งคิดแป๊บเดียวเรารู้เลยว่ามันคือเราเองที่บาลานซ์ชีวิตตัวเองไม่ดีที่แบบไม่ค่อยแบ่งเวลาให้เราพออยู่ด้วยกันก็คิดถึงแต่งานนี้จนอารมณ์เราเปลี่ยน energy เราเปลี่ยนเรารู้ว่าเขารู้สึกถึงตรงนั้นรู้ว่าที่เขามาหามันไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากอยู่ด้วยขนาดนั้นมันแค่แบบก็ต้องไปหาแต่รู้ว่าจริงๆแล้วใจเขาอยู่ที่อื่นใจเขาอยู่กับเพื่อนใจเขาอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ที่เขาถามว่าเธอเป็นอะไรคิดในใจว่าถ้าพูดออกมาถ้าเล่าให้ฟังว่าเราคิดอะไรอยู่เดี๋ยวโลกแตกแน่นอนอาจจะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ก็ได้เพราะเรารู้ว่าเขารู้สึกเขาแค่ไม่รู้ว่าเรารู้ว่าเขารู้สึกอีกทีมันก็จะเล่าถึงคำถามในใจว่าแบบคำถามที่เรามีให้เขาถึงจะกลัวคำพูดเหล่านั้นหรือคำถามเหล่านั้นเรารู้ว่าพอถามออกมาเราจะรู้สึกเบาลงแล้วท่อนที่อาจจะเรียกว่าท่อนฮุกมันคือคำถามเหล่านั้นที่ถามเขาเพลงสั้นมากแต่ว่ามีเครื่องสายช่วยเล่าเรื่องด้วยถึงเนื้อเพลงจะไม่เยอะทำนองกับคอร์ดกับ arrangement มันก็เล่าหมดแหละตอนแรกเราคิดว่า EP นี้มันจะมีแค่3เพลง If I Had You A Few Questions กับ Midnight ใช่ไหม3เพลงเนี้ยจริงๆแล้วต้องฟังต่อกันอันเนี้ยถือว่าเป็นแบบเอพิโซดแรกในลูปความรักที่เจอมา If I Had You มันก็จะเล่าถึงวิถีชีวิตตัวเองในบางช่วงเหมือนเราพยายามรับมือกับความรู้สึกหนักๆด้วยการแบบงั้นเดี๋ยวออกไปเดินคนเดียวกลางคืนแบบคิดเรื่องแต่ละเรื่องจนกว่าจะรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คิดในใจว่าแต่จริงๆแล้วถ้าฉันมีคนนั้นถ้าฉันมีเธอคนนั้นเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ก็ได้ถ้าเราได้มีความสัมพันธ์ดีๆกับคนนั้นที่แบบที่นึกถึง
เราอาจจะไม่ต้องแบกอะไรแบบนี้คนเดียวก็ได้ มันจะเป็นช่วงที่เล่าถึงความต้องการหรือว่าการแบบโหยหา มันจะเป็นเพลงที่ฟังน่าจะ simple ที่สุด มันก็จะเริ่มจากตรงนั้นอะที่แบบใช้ชีวิตคนเดียวด้วยความแบบหนักด้วยความแบบโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราคิดในใจว่าแบบก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้จริงเหรอวะพัสดุส่งพี่จูเลียนชิ้นหนึ่งครับ ครับผมมาถึงหรือยังครับประมาณ20 นาทีครับ ครับผม นั่นแหละ มาส่งพัสดุ ครับผมพี่ชัยยังไงต่อดีครับ ถึงไหนแล้วนะ เพลงแรกเพลง2ไปแล้ว Midnight Midnight นี่น่าสนใจ คือจะบอกว่ามันเป็นไปได้นะ ว่าคนเราอะสามารถตีความเพลงของตัวเองผิด มันแปลกมาก เรารู้สึกแบบเวลาทำเพลงอะมันเป็นคนละคน คนที่แต่งเพลงอยู่อะเป็นคนที่เหมือนตัวเองในอนาคต คนที่เก่งกว่าเราในปัจจุบัน ที่ย้อนเวลามาเขียนเพลงให้เรา มาสอนบางสิ่งบางอย่างให้เรา ณ โมเมนต์ที่แต่งเพลงอยู่อะเอาจริงนะความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นอะมันยังไม่นิ่งเลยวะยังไม่เก็ตมากพอที่จะเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่เขียน เราเขียนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่แบบโอเคเราเลิกไปใช่ไหมเราจะมีปัญหาน่าจะเห็นเขากับคนใหม่ของเขาอะซึ่งไม่ได้รู้จักเขานะแล้วก็เข้าใจแบบคือเลิกกันด้วยดีอะพอเห็นคนใหม่แค่นั้นแหละเราแบบเวอร์เลยอะคนสนิทที่สุดกลายเป็นคนที่เราต้องรีบลืมมองหน้าแล้วแบบไม่เหมือนเดิมเลยอะมันก็ทำให้เราเป็นแบบเป็นแพนิคครั้งแรกในชีวิตตื่นเช้ามาก็รู้สึกหนักระหว่างทำงานอะคือแบบอยู่ๆก็มาหัวใจเต้นแรงหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยต้องแบบขอตัวไปเดินไปพักไปหายใจไปอะไรก็ได้แล้วจะมีวันหนึ่งที่เพื่อนเราเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดคุยกันว่าจะนัดไปกินข้าวกันนานแล้วในวันนั้นอะนั่งกินข้าวด้วยกันคือเป็นช่วงที่หนักที่สุดที่รู้สึกแบบไม่อยากออกจากบ้านเลยอะถ้าเดินอยู่แล้วเจอเขาอะคือจะบ้าน่าจะเป็นบ้าจริงๆอะก็กินข้าวมองแต่จานไม่มองโลกไม่กล้าเผชิญโลกเราเขาเห็นเราหนักแล้วก็ทักแบบจูคิดอะไรอยู่โอเคหรือเปล่าแล้วตอนนั้นเสียงเขามันดูเป็นเซฟโซนที่สุดมันดูเป็นแบบเสียงแรกที่ฟังเรารู้สึกแบบเชี่ยนี่คือคนที่โคตรจะใส่ใจกับเราเห็นเราหนักเราแบบจะทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกดีขึ้นจะเป็นคนที่อยู่กับเราในวันที่แย่ที่สุดแล้วความรู้สึกดีๆกับคนนั้นอ่ะมันก็ขยายเรื่อยๆประโยคสุดท้ายในเพลง Midnight มันก็จะเล่าถึงโมเมนต์ที่เงยหน้าขึ้นมาเราพบเจอคนนั้นอ่ะคำสุดท้ายในเพลงคืออยู่ในวันที่ดาร์กที่สุดในวันที่แย่ที่สุดในโมเมนต์ที่กลัวไปหมดในโมเมนต์ที่คนเก่งกลายเป็นคนกลัวที่สิงโตกลายเป็นแพะอะไรเงี้ยเงยหน้าขึ้นมาเราหายพอเจอเธอคนนั้นอะพอใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งอะเราเห็นว่าเราผ่านเรื่องที่ทำให้กลัวที่ทำให้เสียความมั่นใจที่ทำให้เสียใจมาเยอะแล้วอะแต่สุดท้ายอะแต่ละครั้งที่เงยหน้าขึ้นมาจริงๆคนที่เราเจอไม่ใช่แบบคนต่อไปนะคนที่จะทำให้จูลืมทุกเรื่องอะคือจูเองวะมันคือกูที่ย้อนเวลาที่แบบมาบอกมึงว่าแบบมันคือมึงนะที่เป็นบุคคลสำคัญที่จะได้ทำให้หลุดพ้นจากโลกนี้แล้ว Final Letter มันจะเล่าถึงเหตุการณ์ของเพื่อนคนหนึ่งอะพยายามที่จะคิดสั้นแล้วแม่เขาโทรมาเราบอกว่าแบบไปดูน้องทีแล้วญาติเขาก็ถ่ายรูปของที่บนห้องเขาแล้วมันจะมีจดหมายเรารู้ว่าแบบพอเราอ่านมันก็จะมีแบบให้พ่อแม่ให้เพื่อนบางคนอะไรเงี้ยให้คนที่ทำงานแต่ที่ไม่คาดคิดคือมันจะมีให้จูด้วยนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเขียนให้จูมันก็ช็อกเหมือนกันนะก็เลยเขียนเพลงเกี่ยวกับโมเมนต์นั้นอะโมเมนต์ที่ไปเจอชื่อตัวเองในจดหมายสุดท้ายของเขาเราอย่างน้อยเราอ่านเราเห็นว่าอย่างน้อยนะเขารู้ว่าจูรักเขาขนาดไหนแคร์เขาขนาดไหนเอาใจช่วยขนาดไหนเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตมันเป็นเรื่องที่แบบคือถ้าเขาเสียชีวิตถ้าวันหนึ่งเขาแบบเขาทำจนสำเร็จจริงๆอะเราไม่ได้เปิดเพลงนี้ให้เขาฟังเราจะรู้สึกเสียดายมากๆพอไปเฝ้าที่โรงพยาบาลแล้วพอโทรหาเขาคอยเช็คว่าแบบสภาพเป็นไงบ้างเป็นเธอสบายดีไหมในช่วงนี้
เขาก็อาจจะรู้บ้างว่าจูแคร์เขาขนาดไหนแต่รู้สึกว่าแบบความรักทั้งหมดที่จูมีต่อเขามันอยู่ในเพลงเนี้ยที่ชัดเจนที่สุดมันอยู่ในเพลงเนี้ยในทุกเสียงของเพลงเนี้ยเมื่อต้นปีเราทำคอนเสิร์ตแล้วบังเอิญเขาอยู่ในทีมซาวด์ที่ไปทำโชว์เนี้ยเราเห็นแล้วแบบอ้าวช็อกเลยไม่ได้คิดว่าจะเจอเขาเราเห็นช่วงนั้นเขากำลังหนักก็เลยพาเขาไปกินข้าวตอนนั่งคุยเรื่องชีวิตเขาเรื่องสภาพจิตใจของเขาในช่วงนั้นก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้ว่าเราเขียนเพลงนี้ให้เขาด้วยนะตอนนั้นกลางร้านที่เรากินข้าวกันถามเขาว่าแบบมีหูฟังไหมเอาหูฟังไปด้วยไหมขอเปิดเพลงหนึ่งให้ฟังจริงๆแล้วเราเขียนให้เธอนะเขียนให้เธอหลังจากเหตุการณ์นั้นเปิดให้เขาฟังเขาร้องไห้แบบหนักมากยาวมากพออ่านจดหมายของเขาก็ได้รับรู้ถึงความรักที่เขามีแบบให้จูแต่พอได้เปิดเพลงนั้นให้เขาเหมือนเขาได้รับรู้ถึงแบบเอ็กซ์ตรีมของความรักที่มีให้เขาสั้นๆเป็นเพลงที่เขียนให้เพื่อนคนนึงเชลนี่บอกได้เลยว่าเป็นแบบผลงานศิลปะที่เกิดจากจินตนาการแบบอย่างแท้ทรูมันมีอยู่วันหนึ่งที่นั่งวินแล้วก็หลับตาเรามีภาพแบบเราเห็นตัวเองนั่งอยู่แบบคุมหน้าประมาณนี้แล้วจากหลังจูมันมีมือขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นแต่มือไม่เห็นตัวไม่เห็นเจ้าของมืออะไรเงี้ยมีอะไรหลายๆอย่างทั้งคนทั้งความคิดความทรงจำความรู้สึกที่กำลังจะดึงจูออกจากสภาพสงบทุกครั้งที่พยายามแบบเข้าไปอยู่กับตัวเองมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบดึงจูออกจากถ้ำนั้นตอนแรกเราเห็นเป็นภาพเฉยๆนะก็เลยรีบจดไว้แล้วมันมีวันหนึ่งที่นั่งรอให้นักเรียนมาเรียนเมเจอร์มานั่งเล่นเปียโนมันอิมโพรไวส์เลยนะเพลงนี้พอเล่นไปแล้วหลับตาเหมือนมันจะเรียกภาพนั้นให้ขึ้นมาในหัวหลายคนที่ฟังอัลบั้มนี้เขาก็จะสังเกตว่าทำไมคุณภาพเสียงมันดรอปวะเพราะว่าอัด iPad มันรู้สึกว่าแบบถ้าจะให้เล่นแบบนี้ให้ได้ฟิลเนี้ยให้ได้คอร์ดเนี้ยให้ได้คอนเทนต์ที่เล่นมันไม่น่าได้หรอกเลยเอาวันนั้นไปทำเพลงนี้มันจะมีตัวละครเสียงเปียโนคือเราคือความสงบแล้วเสียงเครื่องสายมันจะเป็นแบบเคยนั่งอยู่ดีๆเรานึกถึงแบบเรื่องเก่าๆเรื่องหนึ่งที่เราแบบเล่นมุกที่แบบแม่งกูไม่น่าเล่นวะมันคือความรู้สึกผิดมันคือความแบบกิลตี้อะไรสักอย่างที่กลับมาไม่มีตัวกระตุ้นไม่มีอะไรเลยมันอยู่ก็มาสำหรับเรานั่นคือเครื่องสายในเพลงเนี้ยตอนแรกมันมีแต่เราใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมันเครื่องสายมันน้อยขึ้นมาแบบความทรงจำความรู้สึกนั้นมันจะเปรียบเสมือนคนบางคนก็ได้พอเราอยู่ดีๆอยู่เฉยๆของเรามันจะชอบมีเรื่องเข้ามาชอบมีคนชอบมีความวุ่นวายเข้ามามันเหมือนละครเสียงผมชอบเครื่องสายเป็นพิเศษแต่ก็เราอาจจะไม่ได้คิดเหมือนนักประพันธ์เพลงคนอื่นเราจะคิดเครื่องสายเหมือนเป็นแบบวงคอรัสที่ใช้เครื่องดนตรีเราไม่ได้ใช้เสียงวงที่ใช้มันเป็น string sextet แต่มันเป็น string sextet ที่แปลกประมาณนึงปกติ instrumentation ของ sextet มันจะไม่เป็นอย่างเงี้ยที่เราเลือกไว้คือไวโอลิน2คนไวโอลา2คนแล้วก็เชลโล2คนอันนี้น่าจะแปลกหน่อยเราไม่ได้มองว่าเป็นวงเครื่องสายแต่มองว่าเป็นคอรัสที่ไม่ได้ร้องแค่นั้นมีพี่คนหนึ่งที่เล่นเชลโลเก่งมากบอกว่านี่เดี๋ยวเราทำอัลบั้มนะอยากให้เธอมาเล่นมากแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนในรุ่นเขาก็เล่นเก่งก็เลย
พูดกับเขาอะแต่ลืมไปเลยว่าแบบเอาละ เคยคุยกับอีกคนหนึ่งไว้อะกลายเป็นว่างั้นกูเอาทั้งคู่เลยอยู่ก็เขียนใหม่วงแปลกๆเนาะเปียโนร้องกับเชลโล2 คนอะแล้วด้วยโทนเสียงของเราเองอะรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับเชลโลในเรนจ์แล้วก็ความอบอุ่นของเสียงอะไรเงี้ยเหมือนได้อยู่ในคอรัสผู้ชาย3 คนอะในชอบที่มีเชลโล2 คนมันยืดหยุ่นดีจะให้เล่นเป็นเมโลดี้ก็ได้แบบอย่างเพราะพอดูโปรแกรมตอนแรกเราเห็นว่ามันสั้นแค่ไหนรู้เลยว่ามันต้องมีเพลงเพิ่มตอนแรกคิดว่าแบบว่าเราจะเขียนเพิ่มไปเลยวะเพิ่มอีกตั้งแบบครึ่งชั่วโมงเกือบ40 นาทีนะแล้วก็นั่งคิดว่ามันมีผลงานเครื่องสายอื่นๆที่เคยเขียนไว้ที่เคยแต่งไว้แบบนานแล้วงานเครื่องสายอันแรกของเราที่ชื่อว่า Still Life for Small Ensemble and String Sextet รู้สึกว่า String Sextet มันต้องมีอยู่แล้วกลองไม่ต้องก็ได้เบสไม่ต้องก็ได้เปียโนเล่นเองร้องเองอยู่แล้วแต่ว่าเครื่องที่ขาดไม่ได้ที่เพลงนั้นมีก็คือแซกโซโฟนนะครับรู้สึกว่าบทบาทในการเล่าเรื่องนั้นมันสำคัญมากๆจนแบบถ้าตัดออกไปมันน่าจะแห้งไปก็เลยชวนมือแซกโซโฟนที่เล่นในวันนั้นอะกลับมาเล่นถ้ามีแซกโซโฟนยังไงก็ต้องมีพี่อ้นเพราะเป็นคนหนึ่งที่สนิทกับจูค่อนข้างมากแล้วก็รู้ใจรู้นิสัยจูประมาณหนึ่งพอให้พี่อ้นมาช่วยเล่นอะเหมือนได้เล่าเรื่องของตัวเองเหมือนเดิมนะแต่มันมีเหมือนมีพยานด้วยที่เห็นว่าจริงๆเนี่ยแบบพอเสริมได้เขารู้ว่าไวบ์ของจูอารมณ์ของจูมันเป็นยังไงมันจะมีอยู่ไม่กี่คนที่เห็นทุกมุมเราจะเห็นมุมแบบว่าจริงจังกับงานไม่คิดว่าถ้าเล่นเพลงที่เล่าถึงตัวเองอะมันจะต้องมีคนสำคัญในชีวิตตัวเองที่เห็นเราอะแบบในทุกมุมพอดูเพลงที่มีอะเพลงที่เลือกไว้สำหรับคอนเสิร์ตเนี้ยมีเพลงจากบั้มมีผลงานเครื่องสายเก่าที่เคยแต่งไว้อะยังรู้สึกว่าไม่รู้จะเปิดคอนเสิร์ตนี้ยังไงอะรู้สึกว่ามันจะต้องมีเพลงที่ทำหน้าที่แบบสร้างบรรยากาศหรือว่าแอบเกริ่นถึงซาวด์ที่ผู้ฟังจะได้ฟังในวันนั้นอะก็เลยเขียนโอเวอร์เชอร์ใหม่คิดง่ายๆมันคืออินโทรแต่ในอินโทรนั้นอะมันจะต้องมีสีมันต้องมีคัลเลอร์มันต้องมีบรรยากาศที่พอฟังเพลงนี้ปุ๊บเราจะได้รู้ว่าไวบ์ของโชว์มันจะประมาณไหน
สิ่งที่จูเลียนทำรู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางของเขาที่แบบเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนนุ่มมากเลย มันเพลินมันคือความสวยงามอะไรเงี้ยชอบค่ะ จูเลียนเป็นคนที่ทั้ง talented แล้วก็ hard working แล้วพอวันนี้มาเห็นตรงนี้คือรู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักเขาแล้วก็รู้สึก proud ยินดีกับเขาค่ะ เซตที่เป็นแบบเปียโนแล้วก็เป็นไอ้สตริงเซ็กเต็ดอันนี้แล้วก็มีพี่อ้นมาแจมแซกด้วยเขาแบบลงตัวมากครับ รู้สึกว่าถ้าไปทัวร์ที่ไหนต่อก็อยากให้ทุกคนที่แบบยังไม่ได้มาดูในครั้งนี้ก็ช่วยติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตจูเลียนต่อๆไปด้วยค่ะแล้วรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มีคนรักนายเยอะขนาดนี้ฉันดีใจด้วย แล้วฉันก็จะเป็นเพื่อนกินส้มตำของแกไปตลอดนะคุณจูเลียน ดีมากสุดยอดมากรู้สึกได้เล่นแล้วอะมันดีตื่นเต้นมากตั้งแต่เมื่อคืน แต่มันแบบเมื่อคืนมันแฮปปี้เหมือนเล่นเสร็จแล้วเหมือนเล่นจบแล้วอะก็เลยรู้สึกแบบยิ่งดีที่ได้เล่นที่มันออกมาดีๆ ที่แบบคนสนุกมีคนร้องไห้บ้างมีคนแบบรู้สึกแบบทุกคน appreciate ทีมของสถานที่นักดนตรีผู้ฟังตากล้องก็ appreciate หมดเลยเราก็เลย appreciate ทุกคนกลับมันแฮปปี้มากงานเนี้ยอยากเล่นต่อแต่ขอนอนก่อน